สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ทีครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก็เป็นทีแมนครับจะแนะนำเทคนิคในการติดตั้ง Diver Wireless LAN ในคอมพิวเตอร์ครับก็มีน้องๆสอบถามมาครับว่าอยากให้พี่ก๊อฟแนะนำนะครับขั้นตอนในการดาวน์โหลดและก็การติดตั้งในส่วนของ Diver Wireless LAN นะครับทำยังไงได้บ้างนะครับวันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำขั้นตอนต่างๆนะครับแบบละเอียดเลยสามารถนำไปใช้งานกันได้เลยครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดและติดตั้ง Diver Wireless LAN กันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ Diver Wireless LAN นะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์เรานะครับต้องใช้งานนะครับในส่วนของ LAN ได้นะครับก็คือหมายว่าสามารถดาวน์โหลด Diver ได้ด้วยหรือถ้าดาวน์โหลดไม่ได้นะครับเราก็ต้องเตรียมตัวไปหาร้านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือยืมคอมพิวเตอร์เครื่องคนอื่นนะครับมาดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าตัว Diver Wireless นะครับมันจะต้องดาวน์โหลดแล้วมาติดตั้งนะครับแต่สิ่งแรกที่หลายคนจะไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยครับเป็นรุ่นอะไรนะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญทำให้เราไม่สามารถไปดาวน์โหลดได้ใช่ไหมครับก็ขั้นตอนนี้นะครับก็วิธีแรกนะครับให้กดไปที่ Start ครับเพื่อเราจะเช็ครุ่นนะกดมาที่ Setting ครับจากนั้นจะไปกดคำว่า System ครับนะครับแล้วกดมาที่ About ครับตรงนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้เลยครับว่าตัวนี้นะครับมันจะบอกชื่อในส่วนของรุ่นของเรานะครับตรงนี้อาจจะเป็นในส่วนของชื่อเขายังไม่เต็มนักนะครับก็คือเป็นชื่อรุ่นคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้ให้เรารู้ก่อนนะครับซึ่งถ้าบางเครื่องอย่างเช่น Acer ASUS เนี่ยนะครับหรือในส่วนของ Lenovo บางรุ่นนะครับก็จะบอกชื่อรุ่นตรงนี้ได้เลยนะครับคุณก็ไปพิมพ์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับในกรณีที่ถ้าเป็น HP เนี่ยมันยังไม่บอกชัดเจนทำยังไงล่ะพี่ก๊อฟเคยแนะนำขั้นตอนในการเช็ครุ่นไปแล้วนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็กดไปที่ Search ครับพิมพ์คำว่า RUN นะครับ Run นะครับพิมพ์คำว่า ms นะครับinform 32.exe พิมพ์ตามนี้นะครับซึ่งจะไปช่วยในการเช็คนะครับรุ่นนะครับกดโอเคนะครับคราวนี้นะครับตัวนี้อาจจะเป็นรุ่น E1000 ใช่ไหมครับให้เรามาหาตัวนี้ครับ System SKU นะครับให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับแล้วเราจะค้นหาเจอนะครับซึ่งพี่ก๊อฟเคยพิมพ์แล้วก็คือรุ่นมันจะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเนี่ยครับพี่ก๊อฟเคยพิมพ์แล้วพี่ก๊อฟพิมพ์ตามนี้นะตอนนี้พี่ก๊อฟไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเพราะใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ถูกไหมครับทำยังไงล่ะพี่ก๊อฟก็ต้องต่อสายแลนพี่ก๊อฟก็จะเอาสายแลนมาเชื่อมต่ออันนี้ไวเลสพี่ก๊อฟไม่ทำงานเห็นไหมครับก็พี่ก๊อฟก็จะต่อในส่วนของสายแลนนะครับต่อเข้าไปในตัวเครื่องเพื่อให้อินเทอร์เน็ตนั้นทำงานพอเราต่อสายแลนนะครับระบบในส่วนของอินเทอร์เน็ตก็จะเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยฮะเราจะสามารถค้นหาได้แล้วนะครับกรณีที่ถ้าไวเลสไม่ทำงานอย่างน้อยต้องมีสายแลนทำงานถ้าไม่ทำงานทั้งคู่เลยนะครับก็ไปหาร้านอินเทอร์เน็ตมาดาวน์โหลดนะครับกลับมาพี่ก๊อฟหาชื่อรุ่นได้แล้วนะครับนี่คือรุ่นพี่ก๊อฟมานะครับนี่ก็คือชื่อรุ่นพี่ก๊อฟละคราวนี้พี่ก๊อฟจะรู้ว่าชื่อรุ่นพี่ก๊อฟคืออะไรนั่นก็คือ HP Pavilion นะครับ15 EC 1270X นะครับพี่ก๊อฟก็จะพิมพ์ตามนี้แล้วต่อท้ายด้วยนะครับพิมพ์ต่อท้ายด้วยเว้นวรรคนะครับ Diver DRIVE เลยนะครับ Diver นะครับแล้วกด Enter นะครับพอเรากดตรงนี้ปุ๊บระบบนะครับของ Google นะครับก็จะค้นหานะครับในส่วนของตัว Diver นะครับในรุ่นที่เขามีอยู่นะครับก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นรุ่นเห็นไหมครับจะเป็นแล็ปท็อปรุ่น EC ซึ่งจะไม่ได้ระบุแบบตรงรุ่น 100% แต่เรากดเข้าไปดูได้ครับพอเรากดลิงก์เข้ามานะครับจะเป็นโมเดลรวมเพราะว่าต้องบอกว่า HP นะครับหรือ Lenovo หรือหลายแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นโมเดลรวมกันเพราะว่าแต่ละประเทศขายไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีนามสกุลในตัวเนี้ย4ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับทำให้เราก็ต้องมาโหลดในตัวของ Diver ที่เป็น Diver รวมก่อนนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะให้ดูก็คือในส่วนของ Windows ที่เราใช้งานก็เป็น Windows 64 บิตนะครับตัวนี้จริงๆเขาจะมีระบุเวอร์ชันด้วยก็เลือกเวอร์ชันให้ถูกต้องตามที่เรามีอยู่นะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับมาที่เข้าหัวข้อในส่วนของ Network ครับNetwork เนี่ยก็คือในส่วนของตัวนี้ก็จะบอกว่าในส่วนของตัว Intel Wireless LAN เห็นไหมครับนี่คือ Wireless LAN นะครับนี่คือ LAN นะครับนี่ก็จะบอกเลยว่าตัว Wireless LAN ของเราเป็น Intel นะครับก็กดในส่วนของดาวน์โหลดนะครับซึ่งถ้าเกิดดาวน์โหลดแล้วติดตั้งแล้วเกิดมันไม่ได้นะครับก็ลองมาดูในตัวของ Wireless LAN ที่เป็น Realtek ได้นะครับแต่หลักๆก็คือโดยปกติปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นในรุ่นที่เป็น Intel นะครับก็กดดาวน์โหลดไปก่อนนะครับพอกดดาวน์โหลดนะครับก็จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับก็ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันของตัว HP เนี่ยก็คือจะเป็น .exe นะครับสามารถกด install ได้เลยนะครับเนี่ยฮะพอกด install ก็คือกด next นะครับตามนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ
ในการติดตั้งแต่ไดเวอร์แต่ละคนแต่ละแบรนด์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าไดเวอร์แต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันก็คือบางแบรนด์เนี่ยก็คือพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเก็บเซฟไฟล์ไว้ไม่ได้กดให้ติดตั้งเลยนะครับเราต้องไปกดติดตั้งเองนะครับบางแบรนด์จะเป็นไฟล์ zip ก็ต้องดูด้วยนะครับก็คือเป็น exe นั่นแหละแต่ต้องไม่แตกไฟล์ zip นะครับทีนี้เราก็สามารถติดตั้งในส่วนของ Diver Wireless LAN ได้แล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับในกรณีที่จะเกิดในส่วนของเรานะครับใช้งาน Wireless LAN ไม่ได้นะครับก็ใช้ขั้นตอนนี้ครับในการที่ทดลองในการเขาเรียกลง Diver ใหม่นะครับจะช่วยได้มากเลยในการกรณีที่เกิดเราต่อ Wireless ไม่ได้นะครับก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ครับและนี่ก็คือขั้นตอนนะครับในการติดตั้ง Diver Wireless LAN ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าใครที่เจอปัญหาครับ Wireless LAN นะครับเชื่อมต่อไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้นะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ครับไปใช้ในการติดตั้งดูนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับกับคนที่สอบถามมานะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat5 IT ครับ